ที่อำเภอเมืองนครราชสีมาร้านทงทงลงเรือหรือว่าคุณทงทงมกยกเนาะซึ่งมีแบรนด์มีแฟรนไชส์ที่นี่เราก็จะมาทานอาหารนะคะที่มีเจ้าภาพนะคะบรรยากาศร้านดีมากๆเลยนี่ดูก่อนนะบรรยากาศร้านนี่ตกแต่งร้านดีมากนะบรรยากาศร้านดีมากเลยนะคะเอาของเก่ามาแต่งนะเนี่ยนะคะเป็นหน้าต่างเก่าเนี่ยโหสุดยอดบรรยากาศดีเวอร์แล้วก็กว้างมากเลยนะคะวันนี้แพทจะกินอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ากินอะไรนะคะสั่งเป็นบะหมี่ขอตะเกียบหน่อยค่ะมีทีมงานช่วยเหลือหน่อยนะคะขอตะเกียบนะคะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องตกอะไรนะมีน้ำตกเนาะนี่ไงค่ะนี่นะคะชามเท่าไหร่ไม่รู้เพราะจำไม่ได้นะคะน่าจะไม่เกิน50 บาทนะคะแล้วก็มีนี้ให้นะคะมาดูบรรยากาศร้านนี้ค่ะมากันได้อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนถนนออกไปถนนสุรนารายณ์ถนนสุรนารายณ์เส้นออกไปขอนแก่นเส้นออกไปขอนแก่นค่ะสังเกตอะไรถึงจะมาทางนี้ได้คะเนี่ยบรรยากาศร้านในห้องน้ำค่ะผ่านหน้ามอราชภัฏนครราชสีมานะคะมีลูกชิ้นหมูแท้น้ำจิ้มรสเด็ดด้วยบริการน้องๆก็หน้าตาดีมากนะคะหน้าตาดีมากเมนูเด็กเสิร์ฟนี่คัดมาอย่างดีแล้วก็มีเมนูน่าสนใจนะคะเนี่ยเมนูค่ะมีเมนูน่าสนใจเยอะมากนะคะมีหลายเมนูค่ะพบรักกล้วยทองที่สวนแตงไทยนะมีเมนูนอกจากเป็นก๋วยเตี๋ยวก็นี่เป็นเมนูแนะนำนะคะนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะมีลูกชิ้นนะคะก็มาทานกันได้ค่ะเนี่ยค่ะอยู่ตรงข้ามกับบ้านพักเด็กนะคะและครอบครัวนครราชสีมาค่ะบายบายขออนุญาตกินก่อนจะเป็นร้านหน้าอะไรร้านหน้าทงลงเรือแล้วกันเนาะลองแซมเปิลดูซิคนหน่อยเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนแล้วถ่ายภาพนิ่งก่อนสวยๆอันนี้เป็นน้ำซุปเขาเรียกว่าอะไรนะร้านหน้าอะไรมีกรอบหมูตุ๋นมีกรอบฮะร้านหน้ามีกรอบหมูตุ๋นโอ้ยน่ากินมากแล้วก็มีน้ำซุปให้นะคะนี่เลยมาชิมกันค่ะลองชิมที่ยังไม่ต้องปรุงที่ว่ารสชาติเป็นยังไงของแพทก็ขออนุญาตหยิบช้อนให้หน่อยค่ะพี่ของหนูพอดีหนูใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายคลิปนะคะแพทก็จะชิมให้ทุกท่านดูว่ารสชาติอาหารที่ดีเขาบอกว่าเราจะต้องชิมก่อนปรุงนะคะนี่นี่ค่ะเป็นไงชิมก่อนยังไม่ปรุงเนาะยังไม่ถึงน้ำเนื้อมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมโอเคคล้ายๆพะโล้ค่ะโอเคเรามาชิมอันนี้อีกทีนะคะว่าเป็นยังไงโอเคค่ะก็กินได้ค่ะน้ำก็น่ารักค่ะมีแบรนด์เป็นของเจนะคะอย่าลืมมากันนะจ๊ะอยู่ตรงข้ามกับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมาค่ะบ๊ายบายมีเบอร์โทรไหมมีค่ะน่าสนใจสำหรับที่นี่นะคะทุกลงเรือเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเรียกว่าอะไร มันมีอะไรนะมันเหมือนบิงซูมันมีเหมือนบิงซูมันมีอะไรนะมะม่วงใช่ไหมเนี่ยหรือว่าอะไรพี่เอามือแตะสิอันนี้เป็นนมข้นลองเอาแตะสิขนุนนะขนุนอันนี้ก็อะไรจำชื่อไม่ได้ล่ะกินเถอะเราจ้ะเวอร์แล้วนะคะก็ยังต้องมาเจอห้องน้ำค่ะว่าเจ้าของตัวจริงค่ะคุณมาเองเลยนะคะอะไรแล้วมาดูค่ะลูกชิ้นหมูแท้โคราชน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรแม่ทงนะคะทงลงเรือจงมาเองนะคะนี่เลยจ้าห้องน้ำหญิงจ้านะคะโอ้โหเลิศอลังการรู้เลยว่าเป็นเพศอะไรเนี่ยนะคะห้องน้ำออกแบบว่าสไตล์แบบน่ารักดีค่ะนี่แต่ว่าไม่ฉ่ำค่ะทำแบบมันๆนะนี่เลยว่ามีที่น่ารักมากชามตาไก่ยักษ์นะจ๊ะนี่เลยเย็นนี่ค่ะบรรยากาศร้านนะ